วิธีการแทงตัวหนอนแทงเข้าไปในนี้ดึงเอาพอได้แล้วง่ายๆครับพอนะครับจะมันสูงลงเนี่ยสูบลมให้พอดีทำสเปคแล้ว42ไม่ต้องซ้อน